สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำคลิป unboxing by box จาก POP MART นะคะ อันนี้ของคือเพิ่งมาส่งถึงบ้านเราสดๆร้อนๆเลย ก็คืออันนี้เราจะสั่งมาจากแอป AliExpress นะคะ อันนี้กล่องก็จะบูบี้นิดนึงส่งมาจากจีน เรามา unboxing กันเลยดีกว่าค่ะค่ะนี่เป็นของแถมนะคะได้ดิวจิ๋วได้สกาวแพนด้าแล้วก็น้องคนนี้อันนี้ไม่รู้จักเหมือนกันเดี๋ยวค่อยมาเปิดดูของหลักที่เราสั่งมาก่อนดีกว่าของหลักที่เราสั่งมาก็คือน้องคนนี้นะคะCRYBABY นั่นเองCRYBABY อันนี้ก็คือจะเป็นของศิลปินคนไทยนะคะเขาได้ทำคอลแลบกับPOP MARTโอเคมาแกะกันเลย